สวัสดีครับผมวันนี้วันที่19กันยายนปี2568นะครับวันนี้ครับผมเรามาอัปเดตกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของวิธีการกู้คืนแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะครับสำหรับคนเก่านิดนึงนะคนใหม่อาจจะดูเป็นแนวทางได้นะครับแล้วก็ลองทำสำหรับนะครับในการรอรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งปี2568นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับรวมไปถึงในเรื่องการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเราจะต้องมีการอัปเดตนิดนึงนะครับซึ่งทางด้านของภาครัฐก็มีการแจ้งนะครับระบุชัดเจนพอสมควรนะครับว่าเขาจะมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือผู้ที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับรัฐช่วย 60%ประชาชนในกลุ่มนี้นะครับจ่ายเอง 40%หรือรูปแบบที่เรียกว่า 60-40 นะครับกลุ่มที่2ครับเป็นประชาชนทั่วไปรวมกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันก็รับสิทธิ์นะครับแบบ 50-50 ก็คือรัฐช่วย 50ประชาชนนะครับออกเอง 50นะครับผมอันนี้ก็เป็น2กลุ่มใหญ่ๆที่ชัดเจนแล้วนะครับทีนี้แน่นอนครับว่าในเรื่องของการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเนี่ยซึ่งจะมีการเชื่อมโยงเข้ามาสู่ในเรื่องของแอปพลิเคชันนะสำหรับการใช้งานนั่นคือแอปพลิเคชันเป๋าตังค์สำหรับภาคประชาชนส่วนร้านค้านะครับผมก็คือต้องเป็นแอปพลิเคชันถุงเงินอันนั้นเดี๋ยวว่ากันไปในคลิปถัดไปนะครับทีนี้ในเรื่องของรูปแบบอาจจะเขาเรียกว่ากระชับให้กับทุกท่านนะที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังค์อยู่แล้วอาจจะไม่ได้ใช้มานานแล้วหรือลบออกไปแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้มาดูเป็นแนวทางเพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการสร้างบัญชี G-Wallet นะครับเตรียมพร้อมในเรื่องของการใช้งานนะครับทีนี้ครับผมนะมันอาจจะต้องอธิบายอย่างนี้นะครับถ้าไม่ทันก็อาจจะกลับมานะสำหรับในเรื่องของการดำเนินการทำตามขั้นตอนนะครับปัจจุบันครับวันนี้วันที่19กันยายนปี2568นะครับผมนะเราก็จะต้องดำเนินการอัปเดตนะครับหรือว่าเข้าไปนะในส่วนของ Play Store หรือ App Store ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ค้นคำว่าเป๋าตังค์นะครับทีนี้พอเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เขาจะบอกให้เราก็คือว่าขั้นตอนของแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เนี่ยนะครับผมก็คือจะต้องไม่ใช้ Wi-Fi ก็คือต้องใช้งาน 3G 4G 5G ของเราก็คือเป็นเน็ตมือถือของเราปกตินะครับแล้วก็จะต้องระบุเบอร์มือถือหรือว่าข้อมูลบัตรประชาชนอันนี้คือต้องเตรียมนะครับต้องเตรียมให้พร้อมนะครับเมื่อเราดูรายละเอียดตรงนี้นะครับเช็คเรียบร้อยครับก็กดปุ่มถัดไปนะครับก็จะมาสู่หน้านี้นะเรื่องของการจัดการข้อมูลนะครับซึ่งการจัดการข้อมูลเนี่ยนะครับเขาก็ให้เราอ่านนะครับแล้วก็มาข้างล่างมันจะมีนะครับว่าข้าพเจ้ารับทราบและยินยอมให้เก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลจำลองใบหน้าเพื่อวัตถุประสงค์ข้างต้นหมายว่าจะมีสแกนใบหน้าเราก็ติ๊กตรงนี้ครับยอมรับแล้วก็กดยืนยันมาปรากฏหน้านี้ครับให้เราเอาเลขบัตรประชาชน13หลักของเราใส่ไปแล้วก็เบอร์มือถือเครื่องนี้นะครับที่เราทำการติดตั้งแอปพลิเคชันตรงนี้อยู่ใส่เข้าไปนะครับเมื่อใส่ครับก็จะมีข้างล่างเป็นปุ่มสีน้ำเงินข้อความเขียนคำว่าถัดไปพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งมาหน้านี้เลยหน้านี้ครับผมก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับรหัส OTP 6 หลักจะเด้งไปนะซึ่งก็นะครับจะมีในเรื่องของตัวนี้แหละนะเกี่ยวกับไอ้ตัวเลขเบอร์มือถือของเรานะครับเราก็มาใส่ครับ6หลักตรงนี้เขามีระยะเวลาประมาณ3นาทีนะครับที่เราจะต้องทำการกรอกใส่รหัส OTP นี้นะครับเสร็จแล้วครับผมนะก็จะมาสู่หน้าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้ครับผมเขาก็จะมีเลขตามที่เราใส่ไปเลยสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการกรอกในหน้านี้หรือขั้นตอนนี้ก็คือเอาเลขนะครับเขาเรียกว่าหลังบัตรประชาชนนะย้ำนะหลังบัตรประชาชนนะครับผมซึ่งส่วนของหลังบัตรเนี่ยนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหลายท่านก็อาจจะดำเนินการใส่ผิดพลาดคือเขาจะมีระบุนะครับรหัสภาษาอังกฤษเนี่ย2หลักแรกที่เหลือนะครับเป็นตัวเลขนะย้ำกันอย่างนี้เพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าในส่วนของรหัสหลังบัตรประชาชนเนี่ยต้องกรอกอย่างไรนะครับก็พูดง่ายๆคือกรอกตามที่ระบุเลยแต่ว่าให้รู้ว่า2หลักแรก
เป็นนะครับอักษรภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ที่เหลือตามด้วยตัวเลขนะครับพอเสร็จปุ๊บครับผมนะด้านล่างมันก็จะมีอะไรครับให้เราต้องกรอกเช่นคำนะครับนำหน้าชื่อก็คือนายนางสาวอะไรอย่างนี้ครับซึ่งตรงเนี้ยเขามีให้เลือกอยู่เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อนะครับเป็นภาษาไทยชื่อกลางไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับนามสกุลนะครับแล้วก็มาเป็นภาษาอังกฤษชื่อกลางวงเล็บภาษาอังกฤษไม่ต้องใส่นะแล้วก็ใส่ในเรื่องของนามสกุลตามหลักอันนี้ก็คือกรอกปกติเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกรอกครบนะครับเราก็ต้องกดปุ่มถัดไปมันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับให้เราเตรียมพร้อมสแกนใบหน้าอันนี้นะครับผมหลายท่านอาจจะต้องเขาเรียกว่ารื้อฟื้นทักษะของการสแกนใบหน้าอันนี้เราเข้าใจหลายท่านเจ็บปวดเลยนะครับผมว่าเพราะว่ามันจะอ้างอิงนะครับส่วนหนึ่งนะก็คือจะอ้างอิงจากในเรื่องของข้อมูลบัตรประชาชนเบื้องต้นแหละครับนะบางท่านบอกว่าโอ้โหหน้าตาบัตรประชาชนเนี่ยแบบหนึ่งปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าทั้งสวยทั้งหล่อขึ้นนะอาจจะมีความแตกต่างเล็กน้อยการสแกนใบหน้าอาจจะยากนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็เขาก็มีเทคนิคครับอยู่ในที่มีแสงเหมาะสมขยับใบหน้าให้ตรงกรอบนะครับซึ่งมันจะมีกรอบวงกลมอยู่นะฮะพยายามลืมตาให้กว้างนะครับผมนะต้องเห็นตาจมูกปากชัดเจนไม่สวมแว่นนะครับหรือว่าหน้ากากอนามัยนะครับในส่วนของการที่เราจะเริ่มสแกนใบหน้านะครับเมื่อเสร็จปุ๊บนะครับเราก็กดสแกนปุ๊บเราก็สแกนตามนั้นอาจจะช้าขยับเข้าออกตามกรอบนะครับที่เขาบอกเขาจะมีเทคนิคบอกอยู่เมื่อสมบูรณ์หรือผ่านครับเขาก็จะเด้งมาบอกว่ารบกวนตั้งรหัสพินนะครับรหัสพินเนี่ยแนะนำให้ท่านจดไว้นิดนึงนะครับมันจะให้ตั้ง6หลักถ้าง่ายไปนะเขาจะให้เราตั้งใหม่นะครับเพราะนั้นอาจจะตั้งมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าบนความซับซ้อนก็ต้องจำให้ได้ภายใต้ของการช่วยจำคือการจดนะฮะนี่ก็คือใส่ไปนะครับเมื่อใส่นะครับในเรื่องของการตั้งพินเรียบร้อยเนี่ยเรารู้แล้วถูกไหมเขาก็จะเด้งมาให้เราดูนะครับอ่านข้อตกลงในเงื่อนไขในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังค์ก็เยอะอยู่ครับเลื่อนมาข้างล่างสุดนะมันจะมีปุ่มคำว่ายอมรับเงื่อนไขการใช้บริการเราก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมนะซึ่งก็จะมีเครื่องหมายถูกเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มสีฟ้าข้อความคำว่าตกลงนะครับเราก็กดปุ่มตรงนี้ตกลงนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาหน้าตาให้ท่านใส่รหัสพิน6หลักนะฮะจำได้ไหมเนี่ยที่เราตั้งตรงนี้แหละก็ใส่ไปเลยนะครับผมซึ่งก็ต้องจดแล้วแหละนะครับท่านถึงจะจำได้เพราะว่าหลายท่านอาจจะนานๆนะครับไม่ใช่นานๆมีโครงการทีก็เข้ามาใช้ทีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านถ้าเข้าไปหรืออัปเดตไปแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่มีประโยชน์มากมายเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมถ้ามีเขาเรียกว่าในการทำอธิบายนะหลักการใช้งานของแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นอกเหนือจากโครงการภาครัฐนะครับแล้วก็สิ่งที่จำเป็นนะครับก็เดี๋ยวนำมาอัปเดตกันนะครับใส่รหัสพิน6หลักไปเสร็จแล้วครับมันก็จะมีหน้านี้อันนี้จะข้ามก็ได้หรือเปิดใช้งานก็แล้วแต่เรื่องของการที่เราจะใช้งานโดยการนะครับสแกนนิ้วนะอันนี้ก็สำคัญแต่ว่าถ้าแนะนำสำหรับพี่ป้าน้าอาที่เขาเรียกว่าอาจจะทำงานแล้วบางครั้งเนี่ยลายนิ้วมือของเราอาจจะเรือนจางเนอะไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยก็อาจจะข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคแต่ว่าท่านไหนที่อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่ามีผลเรื่องของลายนิ้วมือก็คือครบชัดเจนเนี่ยอันนี้ก็แนะนำให้เราเปิดใช้งานก็จะได้เขาเรียกว่าเป็นการพิสูจน์อัตลักษณ์รายบุคคลนะครับความหมายว่าคนอื่นก็ใช้งานไม่ได้ถ้าไม่ใช้ลายนิ้วมือของเราอย่างเงี้ยนะครับโอเคพอเรานะครับดำเนินการมาปุ๊บนะครับจะเปิดใช้งานก็ดำเนินการให้เสร็จในเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับสแกนลายนิ้วมือนะครับเด้งมาหน้านี้ครับเขาบอกว่าความยินยอมการนำเสนอผลิตภัณฑ์และการบริการนะครับอันนี้ก็ระบุนะครับจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ว่าไปนะครับเสร็จแล้วข้างล่างนะครับเวลาเลือกเนี่ยมันจะขึ้นปุ่มสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแล้วก็ข้อความคำว่ายืนยันแล้วก็กดนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะนะครับในส่วนของถึงขั้นตอนนี้นะครับอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูขั้นตอนได้นะครับเปิดใช้งาน G-Wallet นะครับได้แล้วเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับอันนี้ก็สามารถปิดออกไปได้หรือสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าในเรื่องของการสมัครใช้บริการ G-Wallet เนี่ยสามารถที่จะโอนเงินเติมเงินถูกไหมนะซึ่งมีแน่นอนว่าโครงการคนละครึ่งเราต้องเติมเงินนะครับเข้าไปสู่ G-Wallet ของเราด้วยเพื่อประกอบการใช้คู่กับนะครับเงินของภาครัฐนั่นเองนะครับ
นอกจากนั้นครับเขาบอกว่าสามารถจ่ายค่าบิลค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปเป๋าตังนี้ได้ชำระค่าสินค้าหรือบริการร้านค้าถุงเงินที่เขามีแอปพลิเคชันถุงเงินก็สามารถใช้ผ่าน G-Wallet ตรงนี้ได้แต่ต้องเติมเข้าไปเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนวิธีการเติมเงินนะครับเข้าไปสู่ G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเมื่อเราดำเนินการนะครับกดปุ่มตกลงนะครับก็จะเด้งข้อมูลมาหน้านี้นะครับก็คือเรื่องของข้อมูลการติดต่อซึ่งจริงๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เรากรอกไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมใครมีอีเมลก็ใส่อีเมลไปนะครับเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับอันนี้จะมี4สเต็ปด้วยกันนะ4ขั้นตอนนั่นแหละนะครับก็กดปุ่มถัดไปนะครับดำเนินการนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมาสู่หน้าที่มีรายละเอียดของเรานะซึ่งไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อันนี้คือถ้าใครต้องบอกว่าเป็นคนเก่าเนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัตินะว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับผมเราอยู่ที่ไหนอย่างไรไปรษณีย์อย่างเงี้ยครับก็จะมีเลยนะครับผมก็กรอกข้อมูลบางส่วนระบุการยืนยันนะครับจะใช้ข้อมูลเดิมไหมนะครับก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็กดปุ่มถัดไปอันนี้ไม่ต้องกรอกอะไรนะครับมันขึ้นอัตโนมัติเสร็จแล้วครับผมเขาก็บอกว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะมีคำถามเช่นประเทศที่มาของเงินหมุนเวียนในบัญชีใช่ไหมประเทศไทยหรือเปล่านะครับก็ใช่นะอันนี้เราอยู่ประเทศไทยในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินรับจ้างถูกไหมครับหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เลือกได้นะครับแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปนะครับดำเนินการกดปุ่มถัดไปก็จะเด้งมาหน้านี้อีกแล้วก็คือการเตรียมสแกนใบหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการสแกน2รอบการติดตั้งหรือการอัปเดตตอนนู้นครั้งแรกจำได้เนาะนะครับก็จะมาแล้วก็รอบในเรื่องของการสร้างบัญชี G-Wallet ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อผ่านครั้งแรกครั้งที่2ไม่ยากครับเนี่ยมันจะมีวงกลมแบบนี้เราก็ดำเนินการวางใบหน้าของเราให้สู่กรอบตรงนี้นะครับถ้ามันได้เนี่ยมันจะขึ้นกรอบสีเขียวๆนะให้เราดูสเตตัสหรือสถานะตรงกรอบตรงนี้ด้วยหรือคำแนะนำของเขาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะผ่านใช่ไหมผ่านแล้วก็จะมาขึ้นข้อมูลนะครับทั้งชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษเลขบัตรประจำตัวเพศวันเดือนปีนะครับผมเบอร์มือถือโอ้โหเพียบเลยเอาเป็นว่ารายละเอียดครบของเขาแหละนะครับเราเช็คดูก่อนถูกต้องไหมไม่ถูกต้องก็ต้องไปแก้ให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มอะไรครับยืนยันข้อมูลนะครับก็จะมาสู่หน้านี้ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการกู้คืนหรือว่าอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานนะครับโครงการคนละครึ่งปีล่าสุด2568นี้นะครับ2กลุ่มดังว่าอยากจะเช็คดูว่าเราเนี่ยยืนยันตัวตนแล้วหรือยังกดปุ่มตรงนี้นะโปรไฟล์นะครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับจะมีชื่อเบอร์มือถือตรงนี้ครับระบุว่าเราเนี่ยยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับในเรื่องของการดำเนินการแอปพลิเคชันนะครับผมเป๋าตังค์ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับตาม2กลุ่มเตรียมพร้อมในการรับนะครับเงื่อนไขต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดวันนี้ที่นำมาอัปเดตกันประมาณนี้ครับผมยังไงก็แล้วแต่มีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้แนะนำกันได้หรือมีคำถามที่อยากจะให้ช่วยนะครับขยายความเพิ่มเติมพิมพ์มานะครับผมก็เดี๋ยวเราอัปเดตนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ